ย้อนตำนานอำลาอาลัยขวัญใจคนเดิมสายันสัญญาหากเอ่ยชื่อของเป้าสายันสัญญาหลายคนต้องหลงไหลไปกับเสียงแหบเสน่ห์ที่ดังก้องกังวานและเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวกับการพนมมือไหว้พร้อมกับท่าสายหัวให้แก่มิตรรักแฟนเพลงอีกทั้งยังมีสโลแกนที่ว่าขวัญใจคนเดิมสายันสัญญายังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนเพลงอย่างแน่นอนชีวิตนักร้องลูกทุ่งป.4 สายันสัญญามีชื่อจริงว่านายสายันดีเสมอชื่อเล่นเป้าเกิดเมื่อวันที่31มกราคม2496ที่ตำบลป่าสะแกอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีในครอบครัวชาวนาเรียนจบเพียงชั้นป.4ด้วยความที่รักการร้องเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็กจึงตะเวนประกวดร้องเพลงมามากมายนับครั้งไม่ถ้วนต่อมาได้ไปสมัครเป็นนักร้องอยู่วงดนตรีเทียนชัยสมยาประเสริฐสามีแม่ผ่องศรีวรนุชจากนั้นได้ย้ายไปอยู่กับวงดนตรีแม่ผ่องศรีซึ่งได้แยกตัวออกมาจากวงดนตรีเทียนชัยตามคำชักชวนของราเชนเรืองเนตรทีนี้สายันเริ่มออกเวทีในฐานะหางเครื่องพี่เปาอยู่ที่นี่ได้3ปีวงก็ยุบจากนั้นว่าที่นักร้องดังแห่งยุคก็ไปอยู่กับวงดนตรีอีกมากมายหลายวงโดยในยุคนี้สายันใช้ชื่อว่ากำชัยลูกราชบำรุงต่อมาสายันได้อยู่กับวงรวมพรของคุณเล็กและคุณน้อยศรีอิงคนันท์และได้รับการสนับสนุนจากทั้งสองคนให้บันทึกเสียงเป็นครั้งแรกคือเพลงรักเธอเท่าฟ้าของครูฉลองการเกษความหวังที่ตั้งใจคือเพลงดังจะได้มีงานมีเงินใช้เหมือนคนอื่นเขาบ้างแต่ความหวังที่คิดว่าเพลงจะดังกลับไม่เป็นดังที่คิดที่สุดก็เป็นเด็กล้างรถอยู่ในปั๊มน้ำมันพรรุ่งโรจน์บุคโลวันหนึ่งขณะที่สายันช่วยงานล้างรถอยู่ที่ปั๊มชลธีทานทองครูเพลงชื่อดังที่ตอนนั้นยังเป็นนักร้องและนักแต่งเพลงที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงได้ยินเสียงสายันร้องเพลงของสอนคีรีศรีประจวบได้ถูกใจจึงมอบเพลงลูกสาวผู้การและเพลงแหม่มปะร้าให้สายันฟรีโดยเดิมทีสองเพลงนี้ชลธีจะแต่งให้สอนคีรีร้องการได้ร้องบันทึกแผ่นเสียงสองเพลงนี้ได้รับความอุปการะจากคุณพ่อเล็กและคุณแม่น้อยศรีเช่นเดิมก่อกำเนิดวงดนตรีน้องใหม่ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนตั้งแต่ปี2516มีการตั้งวงดนตรีสายันสัญญาและนับตั้งแต่นั้นสายันก็ผลิตผลงานเพลงออกมาประดับวงการลูกทุ่งเมืองไทยมากมายในปี2525สายันได้ผ่าตัดลำคอทำให้เสียงกลายเป็นเสียงแหบและได้ฉายาว่าแหบมหาเสน่ห์สายันได้ชื่อว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งชายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดหลังจากการถึงแก่กรรมของสุรพลสมบัติเจริญแม้ไม่เคยจะได้รับรางวัลการร้องเพลงใดๆเลยก็ตามแต่สายันก็เป็นนักร้องที่มีเสน่ห์มีคำออดอ้อนแม่ยกด้วยประโยคที่คุ้นเคยคือรักสายันน้อยๆแต่รักนานๆวันที่31ธันวาคม2516คือวันเปิดวงครั้งแรกแสดงที่บึงพรานชัยอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดผู้คนแห่แหนมาดูมากมายชนิดฟ้ามืดมัวดินเปิดวงใหม่ๆค่าตัวแสดงทั้งวงเพียงแค่ 8,000 บาทประคับประคองวงดนตรีจนถึงปลายปีก็โชคดีซ้อนได้เพลงเด่นส่งอีกถึง2เพลงคือเพลงสัญญา5ปีและเพลงลารักจากสวนแตงสิ่งที่เจ็บปวดคือประชาชนแฟนเพลงสับสนเหมือนงงจนแยกแยะอะไรไม่ได้เนื่องจากมีวงดนตรีสัญญาสายันเกิดขึ้นมาเป็นคู่แข่งอีกทั้งยังมีชื่อละไม้คล้ายคลึงกันจนแทบจะแยกไม่ออกว่าใครเป็นใครและในที่สุดสายันก็ได้ตัดสินใจเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อให้ท่านเปลี่ยนสัญญาสายันเสียใหม่ซึ่งผู้ใหญ่ก็ตกลงกันเป็นอย่างดีจากนั้นก็มีวงดนตรีสายันสัญญาและวงดนตรีสัญญาพรนารายณ์สายันสัญญาบันทึกเสียงเอาไว้กว่า 1,200 เพลงและในจำนวนนั้นมีเพลงที่ได้รับความนิยมจากแฟนเพลงมากมายเช่นรักเธอเท่าฟ้าลูกสาวผู้การพบรักปากน้ำโพลานเทสะเทือนล้นเกล้าเผ่าไทยไก่จ๋าแด่คนชื่อเจี๊ยบและอีกมากมายกระทั่งล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งตับเมื่อวันที่15กรกฎาคม2556ที่ผ่านมาแต่ด้วยความดื้อของพี่เป้าไม่ยอมรักษาด้วยแพทย์แผนปัจจุบันกระทั่งทรุดหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งต่อมาเมื่อเวลา 12:30 นาทีโดยประมาณของวันที่11กันยายนวงการเพลงลูกทุ่งรวมทั้งแฟนเพลงทั่วประเทศก็ได้รับข่าวเศร้าเมื่อสายันสัญญาได้สิ้นลมไปอย่างสงบ
ท่ามกลางความอาลัยของครอบครัวและคนสนิทที่โรงพยาบาลธนบุรีหลังต่อสู้กับโรคมะเร็งตับอ่อนมาหลายเดือนในวัย60ปี7เดือนสถานีไทยๆขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยแด่การจากไปของขวัญใจคนเดิมสายันสัญญาไกลจ้าได้ยินไม่ว่าเสียงใครมันเหมือนเสียงคนร้องไห้แต่คลายชายเจ้าน้ำตา